ไหนตรงหรือยังเอาตรงแบบไหนคะเอามือแนบข้างลำตัวทั้งหมดแถวโอเคแถวตรงไหนใช้ฟิงเกอร์อีกรอบสิขอแบบสวยๆซ้ายฟิงเกอร์ซ้ายฟิงเกอร์ซ้ายฟิงเกอร์four finger one five three finger two finger one fingerเยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะเก่งมากเนี่ยแหละทำแบบนี้จะดีมากเลย